แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านใบไม้เขียวชอุ่มเข้ามาในห้องนอนของนีราหญิงสาววัย25 ปีผู้มีดวงตาสีน้ำตาลอ่อนและผมยาวสลวยเธอลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้าความตื่นเต้นเริ่มแล่นเข้าสู่หัวใจเมื่อนึกถึงการเดินทางที่กำลังจะเริ่มขึ้นในวันนี้นีราลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปที่กระเป๋าเป้ใบใหญ่ที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเธอตรวจสอบอุปกรณ์ทุกชิ้นอีกครั้งทั้งเสื้อผ้าอาหารแห้งอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและแผนที่ป่าลึกลับที่เธอได้รับมาจากคุณยายผู้ล่วงลับนี่เป็นโอกาสเดียวที่ฉันจะได้ค้นหาความจริงเกี่ยวกับตำนานป่าศักดิ์สิทธิ์นีราพึมพำกับตัวเองขณะที่สวมรองเท้าเดินป่าคู่โปรดเสียงกริ่งประตูดังขึ้นนีราเดินไปเปิดประตูด้วยความประหลาดใจเธอไม่ได้นัดใครไว้ในเช้าวันนี้สวัสดีค่ะคุณนีราใช่ไหมค่ะเสียงหวานใสดังขึ้นตรงหน้านีราคือหญิงสาวร่างเล็กผิวขาวผมสั้นสีดำดวงตากลมโตสีดำสนิทเธอยิ้มกว้างพลางยื่นมือมาทักทายฉันชื่อหนึ่งฉันเป็นนักศึกษาฝึกงานที่สำนักงานอนุรักษ์ป่าไม้ข้าได้ยินมาว่าคุณกำลังจะเดินทางไปป่าลึกลับฉันอยากขออนุญาตร่วมเดินทางไปด้วยได้ไหมค่ะนีราอึ้งไปชั่วขณะเธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครรู้เรื่องการเดินทางครั้งนี้แต่รอยยิ้มและแววตาอันจริงใจของหนึ่งทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาดได้สิค่ะแต่ว่านีราลังเลเล็กน้อยฉันเตรียมตัวมาพร้อมแล้วค่ะหนึ่งชูกระเป๋าเป้ใบเล็กขึ้นมาฉันมีความรู้เรื่องพืชพันธุ์ในป่าด้วยนะคะอาจจะเป็นประโยชน์ในการเดินทางนีราพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าตกลงค่ะยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยนะคะคุณหนึ่งทั้งสองสาวยิ้มให้กันนีราค่อยๆยื่นมือไปหยิบมีดพกที่เหน็บไว้ที่เอวแต่ก่อนที่เธอจะทันได้ชักมีดออกมาร่างของชายชราคนหนึ่งก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้โอ้ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะท่านผู้เดินทางชายชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าข้าเป็นเพียงคนเท่าที่อาศัยอยู่ในป่านี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พวกเจ้าตกใจเลยนีราและหนึ่งมองหน้ากันด้วยความโล่งใจแต่ก็ยังระแวดระวังอยู่บ้างไม่เป็นไรค่ะคุณตานีราตอบพวกเราแค่ไม่คิดว่าจะเจอใครในป่าลึกขนาดนี้ชายชราหัวเราะเบาๆโอ้ป่านี้มีความลับมากมายนักเจ้าสองคนกำลังมองหาอะไรอยู่หรือหนึ่งกำลังจะเอ่ยปากตอบแต่นีรารีบยกมือห้ามเอาไว้พวกเราแค่เดินสำรวจป่าเฉยๆค่ะชายชรายิ้มอย่างรู้ทันข้าเข้าใจแล้วเจ้ากำลังตามหาวัดร้างนั่นสินะทั้งนีราและหนึ่งตกใจกับคำพูดของชายชราคุณตารู้เรื่องวัดร้างด้วยเหรอค่ะหนึ่งถามอย่างตื่นเต้นชายชราพยักหน้าแน่นอนข้าอยู่ที่นี่มานานแสนนานข้ารู้ทุกอย่างในป่านี้เขาหยุดครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนจะกล่าวต่อถ้าเจ้าอยากไปที่นั่นข้าอาจจะช่วยนำทางได้แต่ต้องแลกกับบางสิ่งนีราขมวดคิ้วบางสิ่งอะไรหรือค่ะชายชรายิ้มลึกลับเจ้าต้องช่วยข้าทำพิธีกรรมโบราณณลานหินศักดิ์สิทธิ์ก่อนแล้วข้าจะบอกทางไปวัดร้างให้นีราและหนึ่งมองหน้ากันอีกครั้งไม่แน่ใจว่าควรไว้ใจชายชราคนนี้ดีหรือไม่แต่นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่พวกเธอจะได้พบวัดร้างที่ตามหาเราจะทำยังไงดีค่ะหนึ่งกระซิบถามนีราสูดหายใจลึกก่อนจะตัดสินใจตกลงค่ะคุณตาพวกเราจะช่วยทำพิธีกรรมแต่ขอรู้รายละเอียดก่อนนะคะชายชรายิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันที่เหลือเพียงไม่กี่ซี่ดีมาก
ตามข้ามาเถอะเราจะเริ่มการผจญภัยที่แท้จริงกันจับมือกันไว้ชายชราบอกและหลับตาจากนั้นให้นึกถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเจ้านีราและหนึ่งทำตามคำสั่งมือทั้งสองประสานกันแน่นความอบอุ่นแผ่ซ่านจากมือไปทั่วร่างกายชายชราเริ่มท่องคาถาโบราณด้วยภาษาที่ทั้งสองไม่เคยได้ยินมาก่อนเสียงกังวานของคาถาดังก้องไปทั่วลานหินทันใดนั้นลมหมุนวนรอบตัวพวกเธอใบไม้และเศษดินลอยขึ้นมาในอากาศนีราและหนึ่งรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แล่นผ่านร่างกายเปิดใจของเจ้าเสียงของชายชราดังแว่วมาปล่อยให้พลังแห่งธรรมชาติไหลผ่านตัวเจ้าขณะที่ทั้งสองพยายามทำตามพวกเธอเริ่มเห็นภาพนิมิตปรากฏขึ้นในความคิดภาพของป่าลึกลับวัดร้างโบราณและดวงไฟสีฟ้าที่ลอยอยู่ในอากาศแล้วจู่ๆทุกอย่างก็หยุดลงความเงียบกลับคืนมาสู่ลานหินนีราและหนึ่งลืมตาขึ้นอย่างช้าๆพบว่าตัวเองยังคงจับมือกันอยู่พิธีกรรมเสร็จสิ้นแล้วชายชราบอกรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเหี่ยวย่นพวกเจ้าทำได้ดีมากเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะนีราถามอย่างงุนงงหนูรู้สึกแปลกๆหนึ่งพยักหน้าเห็นด้วยฉันก็รู้สึกเหมือนกันเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปชายชราพยักหน้าพวกเจ้าได้รับพรจากวิญญาณแห่งป่าแล้วพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวพวกเจ้าจะค่อยๆปรากฏขึ้นนีราและหนึ่งมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจไม่แน่ใจว่าควรเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่แล้วตอนนี้ล่ะค่ะหนึ่งถามเราจะไปที่วัดร้างได้หรือยังชายชรายิ้มอย่างลึกลับอดใจรอหน่อยเถอะเจ้าหนูพรุ่งนี้เช้าข้าจะพาพวกเจ้าไปแต่คืนนี้พวกเจ้าควรพักผ่อนก่อนพิธีกรรมใช้พลังงานของพวกเจ้าไปมากทีเดียวนีราและหนึ่งตกลงที่จะพักแรมที่ลานหินคืนนี้ขณะที่พวกเธอจัดที่นอนทั้งสองไม่อาจหยุดคิดถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เพิ่งเกิดขึ้นและสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคืนนั้นขณะที่นีรานอนมองดาวบนท้องฟ้าเธอรู้สึกถึงมือของหนึ่งที่เอื้อมมาจับมือเธอไว้ความอบอุ่นและความรู้สึกปลอดภัยแผ่ซ่านไปทั่วร่างนีรายิ้มให้กับความรู้สึกแปลกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจโดยไม่รู้เลยว่าการผจญภัยครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเธอไปตลอดกาลทั้งสองสาวมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจไม่แน่ใจว่าควรรู้สึกตื่นเต้นหรือหวาดกลัวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเมื่อเดินทางมาได้สักพักทั้งสามก็มาถึงลำธารเล็กๆชายชราบอกว่าถึงเวลาพักเหนื่อยแล้วขณะที่นีรากำลังเติมน้ำในกระติกเธอสังเกตเห็นบางอย่างประหลาดในน้ำหนึ่งมาดูนี่สิหนึ่งเดินเข้ามาใกล้และเห็นภาพสะท้อนของพวกเธอในน้ำแต่มีบางอย่างแตกต่างออกไปรอบร่างของทั้งสองมีออร่าสีฟ้าอ่อนๆคล้ายกับที่เห็นบนต้นไม้นี่มันพลังที่คุณตาพูดถึงใช่ไหมหนึ่งถามอย่างตื่นเต้นชายชราพยักหน้าใช่แล้วพลังของป่าได้เชื่อมต่อกับพวกเจ้าแล้วต่อไปนี้พวกเจ้าจะสามารถรับรู้และใช้พลังนี้ได้ใช้ได้ยังไงค่ะนีราถามอย่างสงสัยเจ้าต้องค้นพบด้วยตัวเองล่ะชายชรายิ้มลึกลับแต่จงระวังพลังนี้มีทั้งคุณและโทษขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะใช้มันอย่างไรหลังจากพักได้สักพักทั้งสามก็ออกเดินทางต่อระหว่างทางนีราและหนึ่งพยายามทำความเข้าใจกับพลังใหม่ที่พวกเธอได้รับบางครั้งพวกเธอรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบของต้นไม้หรือรู้สึกถึงจังหวะการเต้นของหัวใจป่าขณะที่พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำชายชราก็บอกว่าพวกเขาใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
อีกไม่ไกลแล้วเขาบอกแต่เราควรพักค้างคืนที่นี่ก่อนการเข้าสู่วัดร้างในยามค่ำคืนอาจเป็นอันตรายนีราและหนึ่งตกลงพวกเธอช่วยกันจัดที่พักและก่อไฟระหว่างที่นั่งผิงไฟทั้งสองรู้สึกถึงพลังแปลกๆที่แผ่ออกมาจากเปลวเพลิงนีราหนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆเธอคิดว่าเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันรู้สึกเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนีรามองเข้าไปในดวงตาของหนึ่งเห็นประกายวิบวับของแสงสีฟ้าในนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนกันหนึ่งแต่ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไปยังไงเราก็ยังมีกันและกันนะหนึ่งยิ้มมือของเธอเอื้อมมาจับมือของนีราความอบอุ่นและพลังบางอย่างแล่นผ่านร่างของทั้งสองชายชรามองภาพตรงหน้าด้วยรอยยิ้มก่อนจะพูดขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญพวกเจ้าควรพักผ่อนให้เต็มที่วัดร้างที่พวกเราจะไปไม่ใช่สถานที่ธรรมดามันซ่อนความลับและอันตรายมากมายนีราและหนึ่งพยักหน้ารับพวกเธอเข้านอนโดยมีคำเตือนของชายชราก้องอยู่ในหัวคืนนั้นทั้งสองฝันถึงวัดโบราณดวงไฟสีฟ้าและเงาดำที่คอยไล่ล่าพวกเธอโดยไม่รู้เลยว่าความฝันนั้นอาจเป็นลางบอกเหตุถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้ใกล้ๆทั้งสามชะงักกึกชายชราส่งสัญญาณให้ทั้งสองสาวอยู่นิ่งๆจากพุ่มไม้ร่างของเสือดำขนาดใหญ่ก้าวออกมาแต่มันไม่ใช่เสือธรรมดาดวงตาของมันเรืองแสงสีฟ้าและมีหมอกสีม่วงลอยวนรอบตัวอย่าขยับชายชรากระซิบนี่คือวิญญาณพิทักษ์ป่ามันกำลังทดสอบพวกเราเสือดำค่อยๆเดินเข้ามาใกล้นีราและหนึ่งยืนนิ่งหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวแต่พวกเธอก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเองเมื่อเสือเข้ามาใกล้พลังสีฟ้าอ่อนๆก็เริ่มปรากฏรอบตัวของนีราและหนึ่งเสือชะงักมองทั้งสองด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความฉลาดนีราสบตากับเสือและในชั่วขณะนั้นเธอรู้สึกเหมือนได้เห็นภาพนิมิตของป่าโบราณวัดเก่าแก่และพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่เสือค่อยๆก้มหัวลงก่อนจะหันหลังเดินกลับเข้าไปในพุ่มไม้และหายไปพวกเจ้าผ่านการทดสอบแล้วชายชราพูดด้วยน้ำเสียงโล่งใจวิญญาณป่ายอมรับพวกเจ้าแล้วนีราและหนึ่งถอนหายใจยาวความตึงเครียดค่อยๆคลายลงนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะหนึ่งถามอย่างงุนงงพลังของพวกเจ้ากำลังเติบโตขึ้นชายชราตอบและป่าก็รับรู้ถึงสิ่งนั้นทั้งสามเดินทางต่อไปในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลานโล่งกว้างและที่นั่นพวกเขาก็เห็นมันวัดร้างโบราณที่พวกเขาตามหามาตลอดอาคารหินสีเทาตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่รูปปั้นเทพเจ้าโบราณยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูทางเข้าออร่าสีฟ้าอ่อนๆแผ่ออกมาจากตัววัดเหมือนกับที่พวกเธอเห็นในความฝันนี่คือวัดแห่งพลังโบราณชายชราบอกที่นี่คือที่พวกเจ้าจะได้พบกับความจริงและพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวนีราและหนึ่งมองหน้ากันความตื่นเต้นและความกลัวปะปนกันในใจเราพร้อมแล้วค่ะนีราพูดอย่างมั่นใจมือของเธอกำมือของหนึ่งแน่นพวกเขาเดินทางต่อไปผ่านห้องต่างๆที่เต็มไปด้วยปริศนาและกับดักแต่ด้วยพลังที่เติบโตขึ้นของนีราและหนึ่งพวกเธอสามารถรับรู้ถึงอันตรายและหลบหลีกได้อย่างหวุดหวิดในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องวงกลมขนาดใหญ่ตรงกลางห้องมีแท่นหินโบราณตั้งอยู่บนแท่นมีคริสตัลทรงกลมสีฟ้าเรืองแสงวางอยู่นี่คือหัวใจของป่าชายชราบอกพลังที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตในป่าแห่งนี้นีราและหนึ่งเดินเข้าไปใกล้พวกเธอรู้สึกถึงพลังมหาศาลที่แผ่ออกมาจากคริสตัลแล้วทำไมคุณตาพาพวกเรามาที่นี่ค่ะ
นีราถามมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราชายชราถอนหายใจยาวถึงเวลาแล้วที่ข้าจะบอกความจริงกับพวกเจ้าเขาพูดพลางเดินไปที่ผนังด้านหนึ่งของห้องดูนี่สิบนผนังมีภาพสลักของหญิงสาว2 คนที่มีออร่าสีฟ้าล้อมรอบกำลังปกป้องคริสตัลจากเงาดำที่พยายามเข้ามาทำลายนี่คือคำทำนายโบราณชายชราอธิบายเมื่อป่าตกอยู่ในอันตรายจะมีผู้พิทักษ์2 คนปรากฏตัวขึ้นเพื่อปกป้องหัวใจของป่านีราและหนึ่งมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจหมายความว่าหนึ่งพูดอย่างลังเลใช่แล้วชายชรายืนยันพวกเจ้าคือผู้พิทักษ์ที่ถูกเลือกพลังที่พวกเจ้าได้รับความฝันและการนำทางของข้าทั้งหมดนี้เพื่อเตรียมพวกเจ้าสำหรับชะตากรรมนี้ทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังสนั่นมาจากทางเข้าวัดตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆที่กำลังมุ่งหน้ามาที่ห้องนี้พวกมันมาแล้วชายชราพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดผู้ล่าหัวใจป่านีราและหนึ่งยืนเคียงข้างกันมือประสานกันแน่นพลังสีฟ้าเริ่มเรืองรอบตัวของทั้งสองเราจะทำยังไงดีค่ะนีราถามอย่างตื่นตระหนกชายชรามองทั้งสองด้วยสายตาจริงจังจงเชื่อมั่นในพลังของพวกเจ้าและอย่าลืมความรักคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดเงาดำเริ่มปรากฏที่ประตูทางเข้านีราและหนึ่งยืนหันหน้าเข้าหาภัยอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาโดยไม่รู้เลยว่าการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นและชะตากรรมของป่าศักดิ์สิทธิ์กำลังอยู่ในมือของพวกเธอเงาดำทะลักเข้ามาในห้องวงกลมเผยให้เห็นกลุ่มคนในชุดดำที่มีสัญลักษณ์รูปกะโหลกบนหน้าอกนำโดยชายร่างใหญ่ที่มีแผลเป็นพาดผ่านใบหน้าส่งคริสตัลมาสะชายผู้นำตะโกนหรือพวกแกอยากตายที่นี่นีราและหนึ่งยืนเคียงข้างกันพลังสีฟ้าเรืองรอบตัวของทั้งสองเข้มข้นขึ้นพวกเธอพร้อมไหมชายชรากระซิบจงใช้พลังในตัวของพวกเธอนีราสูดหายใจลึกก่อนจะก้าวออกไปข้างหน้าพวกคุณไม่มีสิทธิ์มาที่นี่ออกไปซะเสียงหัวเราะดังขึ้นจากกลุ่มผู้บุกรุกเด็กน้อยเธอคิดว่าเธอจะหยุดพวกเราได้งั้นเหรอทันใดนั้นหนึ่งในผู้บุกรุกก็พุ่งเข้ามาหานีราแต่ก่อนที่เขาจะถึงตัวเธอหนึ่งก็ยกมือขึ้นพลังสีฟ้าพุ่งออกจากมือของเธอผลักผู้บุกรุกให้กระเด็นไปกระแทกกำแพงว้าวหนึ่งอุทานด้วยความตกใจในพลังของตัวเองเยี่ยมมากหนึ่งนีราร้องชมก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับผู้บุกรุกคนอื่นๆการต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดนีราและหนึ่งใช้พลังที่เพิ่งค้นพบของตนต่อสู้กับผู้บุกรุกพวกเธอสามารถสร้างโล่ป้องกันปล่อยคลื่นพลังงานและแม้แต่ควบคุมพืชพันธุ์รอบตัวให้ช่วยต่อสู้ชายชรายืนอยู่ใกล้คริสตัลคอยปกป้องมันจากผู้บุกรุกที่พยายามเข้ามาใกล้นีราระวังหนึ่งตะโกนเตือนเมื่อเห็นผู้นำกลุ่มบุกรุกพุ่งเข้าหานีราด้วยดาบในมือนีราหันไปเห็นดาบที่กำลังฟันลงมาเธอยกมือขึ้นโดยสัญชาตญาณและทันใดนั้นรากไม้ขนาดใหญ่ก็งอกขึ้นมาจากพื้นพันร่างของผู้บุกรุกไว้ไม่นะปล่อยฉันผู้นำกลุ่มบุกรุกดิ้นรนอย่างไร้ผลหนึ่งวิ่งเข้ามาหานีราเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมนีรายิ้มให้หนึ่งฉันไม่เป็นไรขอบคุณนะที่เตือนทั้งสองหันไปมองรอบห้องเห็นว่าผู้บุกรุกส่วนใหญ่ถูกจัดการไปแล้วบ้างก็นอนสลบบ้างก็ถูกพันธนาการด้วยรากไม้พวกเธอทำได้แล้วชายชราเอ่ยด้วยรอยยิ้มพวกเธอปกป้องหัวใจของป่าไว้ได้แต่ความโล่งใจของพวกเขาอยู่ได้ไม่นานเมื่อเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นจากผู้นำกลุ่มบุกรุกที่ยังถูกพันธนาการอยู่พวกเธอคิดว่าชนะแล้วงั้นเหรอนี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
องค์กรของเรามีสมาชิกอีกนับร้อยพวกเขาจะมาที่นี่ และพวกเธอจะไม่มีวันหยุดพวกเราได้ทั้งหมด นีราและหนึ่งมองหน้ากันด้วยความกังวล เราจะทำยังไงดีคะคุณตา หนึ่งถามชายชรา ถ้าที่เขาพูดเป็นความจริงเราคงไม่สามารถอยู่ที่นี่ปกป้องคริสตันได้ตลอดเวลา ชายชราครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น มีทางเดียวเท่านั้นที่จะปกป้องป่าได้อย่างถาวรพวกเธอต้องทำพิธีผนึกพลังของตัวเองเข้ากับคริสตัน หมายความว่ายังไงคะนีราถาม พวกเธอจะต้องเสียสละตัวเอง ชายชราตอบเสียงเครียด จิตวิญญาณของพวกเธอจะถูกผนึกเข้ากับคริสตันกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังที่ปกป้องป่าพวกเธอจะไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้อีก นีราและหนึ่งมองหน้ากันด้วยความตกใจนี่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเธอ เราต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่าค่ะหนึ่งถามเสียงสั่น ชายชราสายหน้า ไม่ใช่แต่พวกเธอต้องตัดสินใจก่อนที่กองกำลังรอบต่อไปจะมาถึง นีราจับมือหนึ่งแน่นมองลึกเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าเธอจะตัดสินใจยังไงฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอนะหนึ่งยิ้มทั้งน้ำตาฉันก็เหมือนกันนีราทั้งสองหันไปมองคริสตันที่ยังคงเรืองแสงอยู่ตรงกลางห้องรู้ดีว่าการตัดสินใจของพวกเธอจะไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตของตัวเองแต่ยังจะส่งผลต่อชะตากรรมของป่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งผืนด้วยแสงสลัวของคบเพลิงสาดส่องไปทั่วห้องวงกลมนีราและหนึ่งนั่งลงข้างๆกันหันหน้าเข้าหากันมือทั้งสองประสานกันแน่นความเงียบอันหนักอึ้งปกคลุมไปทั่วมีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองที่ดังแผ่วเบาชายชรายืนอยู่ใกล้ๆคอยเฝ้าดูผู้บุกรุกที่ถูกมัดไว้เขาเหลือบมองทั้งสองสาวเป็นระยะรู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนีราหนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆน้ำตาคลอเบ้าฉันกลัวนีราบีบมือหนึ่งแน่นขึ้นฉันรู้ฉันก็กลัวเหมือนกันแต่เราต้องคิดถึงสิ่งที่สำคัญกว่าตัวเราด้วยหนึ่งพยักหน้าใช่ป่าแห่งนี้ผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆและสัตว์ทุกตัวพวกเขาต้องการปกป้องนีรายิ้มบางๆแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันดีใจที่ได้ผ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้กับเธอนะหนึ่งมองลึกเข้าไปในดวงตาของนีราความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านในอกฉันก็เหมือนกันนีราฉันคิดว่าฉันรักเธอนะนีราตกใจเล็กน้อยกับคำสารภาพนั้นแต่แล้วรอยยิ้มกว้างก็ปรากฏบนใบหน้าฉันก็รักเธอเหมือนกันหนึ่งทั้งสองโน้มตัวเข้าหากันริมฝีปากแต่กันอย่างอ่อนโยนเป็นจูบแรกที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังทันใดนั้นพลังสีฟ้ารอบตัวของทั้งสองก็สว่างวาบขึ้นเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวชายชรามองภาพตรงหน้าด้วยรอยยิ้มนั่นแหละคือพลังที่แท้จริงเขาพึมพำเมื่อทั้งสองพละออกจากกันพวกเธอรู้สึกถึงพลังใหม่ที่เติมเต็มในตัวฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรนีราพูดขึ้นหนึ่งพยักหน้าฉันก็คิดเหมือนกันทั้งสองลุกขึ้นยืนจับมือกันแน่นและเดินไปหาชายชราคุณตาคะนีราเอ่ยพวกเราตัดสินใจแล้วชายชรามองทั้งสองด้วยสายตาคาดหวังและพวกเราจะทำพิธีผนึกค่ะหนึ่งตอบแต่พวกเราจะทำมันด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันชายชราเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจหนึ่งเดียวกันนั่นไม่เคยมีมาก่อนแต่เขาหยุดคิดครู่หนึ่งมันอาจเป็นไปได้ด้วยพลังแห่งความรักของพวกเธอนีราและหนึ่งยิ้มให้กันความมั่นใจเติมเต็มในดวงตาของทั้งสองแล้วเราต้องทำอะไรบ้างค่ะนีราถามชายชราพาทั้งสองไปที่แท่นวางคริสตัลวางมือบนคริสตัลพร้อมกันแล้วเปิดใจของพวกเธอปล่อยให้พลังของป่าไหลผ่านตัวพวกเธอ
นีราและหนึ่งทำตามคำแนะนำวางมือลงบนคริสตัลพร้อมกันทันทีที่สัมผัสพวกเธอรู้สึกถึงพลังมหาศาลที่ไหลผ่านร่างกายชายชราเริ่มท่องคาถาโบราณเสียงของเขากังวานไปทั่วห้องแสงสีฟ้าจากคริสตัลสว่างจ้าขึ้นเรื่อยๆห่อหุ้มร่างของนีราและหนึ่งทั้งสองรู้สึกถึงจิตวิญญาณที่กำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวความทรงจำความรู้สึกและพลังของทั้งคู่ผสานกันอย่างสมบูรณ์เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากภายนอกวัดบ่งบอกว่ากองกำลังรอบใหม่กำลังมาถึงเร็วเข้าชายชราร้องบอกพวกเธอต้องทำให้สำเร็จก่อนที่พวกมันจะมาถึงนีราและหนึ่งมองตากันเป็นครั้งสุดท้ายรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของทั้งสองพร้อมนะนีราถามพร้อมแล้วหนึ่งตอบทั้งสองหลับตาลงปล่อยให้พลังของป่าไหลผ่านตัวร่างของทั้งสองค่อยๆกลายเป็นแสงสีฟ้าล้อมรวมเข้ากับคริสตัลในวินาทีสุดท้ายเสียงกระซิบของทั้งสองดังขึ้นพร้อมกันเราจะปกป้องป่านี้ด้วยกันตลอดไปแสงสว่างจ้าพุ่งออกจากคริสตัลกระจายไปทั่วทั้งวัดและป่าโดยรอบเมื่อแสงจางลงนีราและหนึ่งก็หายไปมีเพียงคริสตัลที่เรืองแสงสีฟ้าสดใสกว่าที่เคยชายชรายิ้มทั้งน้ำตาพวกเธอทำได้แล้วเจ้าหนูเขาพูดเบาๆขอบคุณและขอโทษเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาแต่ชายชรากลับยืนนิ่งรู้ดีว่าตอนนี้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทำอันตรายกับป่าแห่งนี้ได้อีกต่อไปเพราะมีผู้พิทักษ์สองคนที่รักกันคอยปกป้องอยู่ตลอดกาลในป่ากว้างแห่งเวทมนต์สองหัวใจเราล้อมรวมเป็นหนึ่งพลังรับปกป้องทุกสิ่งเราจะยืนหยัดไม่หวั่นไหวป่าของเราศักดิ์สิทธิ์และงดงามเราจะก้าวผ่านทุกคืนวันมือประสานใจไม่แยกจากกันปกป้องป่านี้ไว้ช่วยนิรันดรทะเลสีเขียวรอบตัวเต็มไปดวงดาวบนฟ้านำทางแสนไกลเราทั้งสองจะก้าวไปด้วยกันในป่ากว้างนี้จนวันตะวันลาสัตว์และพืชมีชีวิตสมบูรณ์ลมเบาๆพัดผ่านชุนบางหอสมุดเวทมนต์ที่บุคคลทิ้งไว้นานเป็นของเราไม่หายใจเบาสบายคืนวันในป่าล้ำค่ามากมายเรื่องราวของรักกลายเป็นตำนานเราจะเฝ้ารอใต้ต้นไม้รักษาสิ่งดีๆสู่ความเป็นจริงทะเลสีเขียวรอบตัวเต็มไปดวงดาวบนฟ้านำทางแสนไกลเราทั้งสองจะก้าวไปด้วยกันในป่ากว้างนี้จนวันตะวันลาสัตว์และพืชมีชีวิตสมบูรณ์ลมเบาๆพัดผ่านชุนบางหอสมุดเวทมนต์ที่บุคคลทิ้งไว้นานเป็นของเราไม่หายใจเบาสบาย เวลาผ่านไป10 ปีนับจากวันที่นีราและหนึ่งเสียสละตัวเอง
เพื่อปกป้องป่าศักดิ์สิทธิ์ป่าแห่งนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากต้นไม้เขียวชอุ่มขึ้นสัตว์ป่าชุกชุมมากขึ้นและมีออร่าสีฟ้าอ่อนๆแผ่ซ่านไปทั่วทั้งผืนป่าณหมู่บ้านชายป่าผู้คนกำลังเตรียมงานเทศกาลประจำปีเพื่อระลึกถึงวีรกรรมของเทพธิดาคู่แห่งป่าชื่อที่พวกเขาตั้งให้กับนีราและหนึ่งมีอยู่คนหนึ่งที่ยุ่งที่สุดในการเตรียมงานนั่นคือสาวน้อยวัย16 ปีชื่อลลิตาหลานสาวของชายชราผู้นำนีราและหนึ่งเข้าสู่ป่าลลิตาช่วยยกพวงมาลัยพวกนี้ไปแขวนที่ศาลากลางหมู่บ้านหน่อยสิลูกแม่ของลลิตาเรียกลลิตารับพวงมาลัยมาด้วยรอยยิ้มเธอรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ช่วยเตรียมงานเทศกาลนี้เพราะมันทำให้เธอรู้สึกใกล้ชิดกับเรื่องราวของนีราและหนึ่งมากขึ้นขณะที่เธอกำลังแขวนพวงมาลัยเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาลลิตาเธอหันไปมองรอบๆแต่ไม่เห็นใครลลิตามาหาเราสิคราวนี้เธอแน่ใจว่าไม่ได้หูแว่วเสียงนั้นดังมาจากทิศทางของป่าด้วยความอยากรู้อยากเห็นลลิตาจึงค่อยๆย่องเข้าไปในป่าเธอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนมาถึงลานโล่งเล็กๆที่นั่นเธอเห็นภาพที่ทำให้เธอตกตะลึงวิญญาณของนีราและหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอร่างของทั้งสองเรืองแสงสีฟ้าอ่อนๆสวัสดีจ้าลลิตานีราทักทายด้วยรอยยิ้มลลิตายืนนิ่งด้วยความตกใจนี่คือใช่จ้าหนึ่งตอบพวกเราคือนีราและหนึ่งแต่ทำไมพวกพี่ถึงมาปรากฏตัวกับหนูล่ะค่ะลลิตาถามอย่างสงสัยนีราและหนึ่งมองหน้ากันก่อนที่นีราจะตอบเพราะเธอมีพลังพิเศษเหมือนพวกเราลลิตาเธอคือผู้พิทักษ์คนต่อไปของป่าแห่งนี้ลลิตาเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจหนูเหรอคะแต่หนูเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งยิ้มอ่อนโยนเธอไม่ธรรมดาหรอกจ้าลลิตาพลังของเธอกำลังจะตื่นขึ้นและป่าแห่งนี้ต้องการความช่วยเหลือจากเธอแต่หนูจะทำได้เหรอคะลลิตาถามอย่างไม่มั่นใจนีราเดินเข้ามาใกล้ลลิตาแม่จะเป็นวิญญาณแต่ลลิตากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมาเธอไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะพวกเราจะคอยช่วยเหลือเธอแต่เธอต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะรับหน้าที่นี้หรือไม่ลลิตาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนึกถึงเรื่องราวของนีราและหนึ่งที่เธอได้ยินมาตลอดชีวิตนึกถึงความสวยงามของป่าที่เธอรักและนึกถึงโอกาสที่จะได้ปกป้องสิ่งที่เธอรักหนูจะทำค่ะลลิตาตอบอย่างมั่นใจหนูจะเป็นผู้พิทักษ์ของป่าแห่งนี้นีราและหนึ่งยิ้มกว้างพลังสีฟ้าจากร่างของทั้งสองแผ่ซ่านออกมาโอบล้อมร่างของลลิตาขอบคุณนะจ้าลลิตาหนึ่งกล่าวตอนนี้พลังของป่าจะอยู่กับเธอใช้มันอย่างชาญฉลาดและด้วยความรักนะลลิตารู้สึกถึงพลังใหม่ที่ไหลเวียนในร่างกายเธอยิ้มกว้างด้วยความตื่นเต้นและความหวังพวกเราต้องไปแล้วล่ะนีราบอกแต่จำไว้นะเราจะอยู่กับเธอเสมอในทุกลมหายใจของป่าในทุกใบไม้ที่ไหวร่างของนีราและหนึ่งค่อยๆจางหายไปทิ้งไว้เพียงความอบอุ่นในหัวใจของลลิตาลลิตายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งซึมซับประสบการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนจะหันกลับและเดินออกจากป่าเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปและเธอพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อเธอก้าวออกจากป่าเธอเห็นผู้คนในหมู่บ้านกำลังวุ่นวายกับการเตรียมงานเทศกาลลลิตายิ้มกับตัวเองรู้ว่าวันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ของเธอและเธอจะทำทุกอย่างเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของนีราและหนึ่งปกป้องป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตลอดไป5 ปีผ่านไปนับตั้งแต่ลลิตาได้รับพลังจากนีรา
และหนึ่งป่าศักดิ์สิทธิ์อุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ผืนป่าขยายอาณาเขตออกไปสัตว์ป่าหายากกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งลลิตาซึ่งตอนนี้อายุ21 ปีกำลังนั่งสมาธิอยู่ในลานโล่งกลางป่าสถานที่เดียวกับที่เธอได้พบกับวิญญาณของนีราและหนึ่งเป็นครั้งแรกออร่าสีฟ้าอ่อนๆแผ่ออกมาจากร่างของเธอเชื่อมโยงกับพลังของป่ารอบข้างลลิตาเสียงของนีราดังแว่วมาลลิตาลืมตาขึ้นเห็นวิญญาณของนีราและหนึ่งปรากฏตัวตรงหน้าสวัสดีค่ะพี่นีราพี่หนึ่งลลิตาทักทายด้วยรอยยิ้มเธอทำได้ดีมากเลยนะจ้าหนึ่งชมป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมากเพราะการดูแลของเธอลลิตายิ้มอย่างอายมันเป็นเพราะพลังของพี่ทั้งสองต่างหากหนูแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเองค่ะนีราสายหน้าอย่าถ่อมตัวไปเลยลลิตาพลังของเธอและความรักที่เธอมีให้กับป่าแห่งนี้ต่างหากที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ลลิตาพยักหน้ารับก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงจริงจังแล้วที่พี่มาหาหนูวันนี้มีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่าค่ะนีราและหนึ่งมองหน้ากันก่อนที่นีราจะตอบใช่จ้ะพวกเรามาเพื่อบอกเธอว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องหาผู้สืบทอดต่อจากเธอลลิตาเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจแต่หนูยังทำหน้าที่นี้ได้อยู่นะค่ะหนึ่งยิ้มอ่อนโยนเราไม่ได้บอกว่าเธอต้องหยุดทำหน้าที่นะจ๊ะแต่การมีผู้สืบทอดคนต่อไปจะช่วยเสริมพลังในการปกป้องป่าให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นและหนูจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือผู้สืบทอดค่ะลลิตาถามอย่างสงสัยเธอจะรู้เองจ้านีราตอบเมื่อเวลามาถึงหัวใจของเธอจะบอกเธอเองลลิตาพยักหน้ารับถึงจะยังรู้สึกสับสนอยู่บ้างและอีกอย่างนะจ้าหนึ่งเสริมอย่าลืมว่าความรักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันจะนำทางเธอเสมอลลิตายิ้มนึกถึงเรื่องราวความรักของนีราและหนึ่งที่เธอได้ยินมาตลอดหนูจะจำไว้ค่ะวิญญาณของนีราและหนึ่งค่อยๆจางหายไปทิ้งไว้เพียงความอบอุ่นในใจของลลิตา2 สัปดาห์ต่อมาลลิตากำลังเดินสำรวจชายป่าตามปกติเธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแว่วมาเธอรีบวิ่งไปตามเสียงนั้นและพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังพยายามช่วยลูกนกที่ตกจากรังให้ฉันช่วยนะลลิตาเสนอเธอใช้พลังของตัวเองเรียกกิ่งไม้ให้ค่อยๆโน้มลงมาช่วยให้พวกเธอสามารถวางลูกนกกลับเข้ารังได้อย่างปลอดภัยหญิงสาวมองลลิตาด้วยความประหลาดใจและชื่นชมว้าวนั่นมันมหัศจรรย์มากฉันชื่อนกนี่เธอคือผู้พิทักษ์ป่าที่ทุกคนพูดถึงใช่ไหมลลิตายิ้มอย่างเขินอายใช่จะฉันชื่อลลิตาทั้งสองเริ่มพูดคุยกันลลิตารู้สึกถึงบางอย่างพิเศษในตัวนกความอบอุ่นและความรู้สึกคุ้นเคยที่เธอไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนในช่วงเวลานั้นเองลลิตาก็เข้าใจถึงคำพูดของนีราและหนึ่งเธอรู้ว่านกคือผู้สืบทอดที่เธอกำลังตามหาในเดือนต่อมาลลิตาและนกใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นลลิตาสอนนกเกี่ยวกับพลังของป่าและวิธีการปกป้องมันความสัมพันธ์ของทั้งสองลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นความรักที่งดงามณ ลานโล่งกลางป่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงลลิตาและนกยืนจับมือกันล้อมรอบด้วยแสงหิ่งห้อยนับพันตัววิญญาณของนีราและหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชาวบ้านที่มารวมตัวกันเพื่อเป็นสักขีพยานพวกเธอพร้อมแล้วใช่ไหมนีราถามลลิตาและนกมองตากันยิ้มให้กันอย่างมั่นใจก่อนจะตอบพร้อมกันพร้อมแล้วค่ะหนึ่งยิ้มกว้างงั้นก็ได้เวลาแล้วที่จะส่งต่อพลังและความรับผิดชอบในการปกป้องป่าแห่งนี้
ลลิตาและนกหลับตาลงปล่อยให้พลังของป่าไหลผ่านร่างกายออร่าสีฟ้าสว่างขึ้นรอบตัวของทั้งสองเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวนีราและหนึ่งเอ่ยขึ้นพร้อมกันด้วยพลังแห่งธรรมชาติและความรักขอให้ทั้งสองจงเป็นผู้พิทักษ์แห่งป่าศักปกป้องและดูแลทุกชีวิตในผืนป่านี้ตราบนานเท่านานแสงสีฟ้าสว่างจ้าขึ้นก่อนจะกระจายออกไปทั่วทั้งป่าทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังและความรักที่แผ่ซ่านไปทั่วเมื่อแสงจางลงลลิตาและนกลืมตาขึ้นมองตากันด้วยความรักและความมุ่งมั่นเราจะปกป้องป่านี้ด้วยกันนะลลิตากระซิบตลอดไปนกตอบก่อนที่ทั้งสองจะจูบกันท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของทุกคนนีราและหนึ่งมองภาพตรงหน้าด้วยรอยยิ้มรู้ว่ามรดกแห่งความรักและการปกป้องของพวกเธอจะยังคงอยู่ต่อไปผ่านลลิตาและนกและผ่านผู้พิทักษ์รุ่นต่อไปในอนาคตป่าศักดิ์สิทธิ์ส่งเสียงกระซิบแผ่วเบาราวกับกำลังอวยพรให้กับความรักและพันธสัญญาใหม่นี้ใบไม้ไหวเอ่ยตามสายลมในขณะที่ดวงวิญญาณของนีราและหนึ่งค่อยๆจางหายไปกลับคืนสู่ผืนป่าที่พวกเธอรักโดยทิ้งไว้เพียงคำสัญญาว่าจะคอยดูแลและปกป้องป่าแห่งนี้ตลอดไปผ่านความรักของผู้พิทักษ์ทุกคู่ที่จะมาสืบทอดเจตนารมณ์ของพวกเธอต่อไปในป่ากว้างแห่งเวทมนต์สองหัวใจเราล้อมรวมเป็นหนึ่งพลังรักปกป้องทุกสิ่งเราจะยืนหยัดไม่หวั่นไหวป่าของเราศักดิ์สิทธิ์และงดงามเราจะก้าวผ่านทุกคืนวันมือประสานใจไม่แยกจากกันปกป้องป่านี้ไว้ชั่วนิรันดรทะเลสีเขียวรอบตัวเต็มไปดวงดาวบนฟ้านำทางแสนไกลเราทั้งสองจะก้าวไปด้วยกันในป่ากว้างนี้จนวันตะวันลาทั้งสัตว์และพืชมีชีวิตสมบูรณ์ลมเบาๆพัดผ่านชุนบางหอสมุดเวทมนต์ที่บุคคลทิ้งไว้นานเป็นของเราไม่หายใจเบาสบายคืนวันในป่าล้ำค่ามาเรื่องราวของรักกลายเป็นตำนานเราจะเฝ้ารอใต้ต้นไม้ใหญ่รักษาสิ่งดีๆสู่ความเป็นจริงทะเลสีเขียวรอบตัวเต็มไปดวงดาวบนฟ้านำทางแสนไกลเราทั้งสองจะก้าวไปด้วยกันในป่ากว้างนี้จนวันตะวันลาถึงวันในป่าล้ำค่ามาเรื่องราวของรักกลายเป็นตำนานเราจะเฝ้ารอใต้ต้นไม้ใหญ่รักษาสิ่งดีๆสู่ความเป็นจริงทะเลสีเขียวรอบตัวเต็มไปดวงดาวบนฟ้านำทางแสนไกลเราทั้งสองจะก้าวไปด้วยกันในป่ากว้างนี้จนวันตะวันลา